ระจำพุกาเถระอดีตอาชีวกเปลือยผู้หลอกลวงมหาชนพระไตรปิฎกเล่มที่26พระสุตตันตปิฎกเล่มที่18กุฏกนิกายวิมานเปตาวัตถุเถระเถรีคาถาบุพกรรมในปางก่อนลิษยาและตนีทำบาปกล่าวใส่ร้ายพระอรหันต์สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะอุบาสกคนหนึ่งมีศรัทธาสร้างวิหารถวายพระเถระรูปหนึ่งผู้จาริกมาหลังจากนั้นภิกษุรูปนั้นก็อยู่จำพรรษาและได้รับการอุปถากจากอุบาสกและครอบครัวมาโดยตลอดวันหนึ่งมีภิกษุผู้เป็นขีณาสพรูปหนึ่งภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วหมายถึงเป็นพระอรหันต์จาริกผ่านมาแวะบิณฑบาตที่เรือนของอุบาสกท่านอยู่ป่ามานานจนมีผมและหนวดเขายาวลุงลังจึงเข้ามาในเขตหมู่บ้านเพื่อจะให้ช่างผมลงผมและหนวดให้อุบาสกได้เห็นอริยบทสำรวมมีท่วงท่าอันงามสง่าของท่านแล้วเกิดความเลื่อมใสนิมนต์ให้เข้ามาฉันโภชนะในเรือนแล้วตามช่างมาลงผมและหนวดให้ขณะที่ท่านนอนอยู่บนเตียงให้ช่างปลงผมและหนวดนั้นภิกษุเถระผู้เป็นเจ้าถิ่นก็เข้ามาฉันในเรือนเหมือนเช่นทุกวันได้เห็นอุบาสกปรนนิบัติภิกษุอาคันตุกะคิดว่าเราจำพรรษาอยู่ที่นี่มาตั้งนานอุบาสกยังไม่เคยปรนนิบัติแก่เราแบบนี้เลยแต่นี่เขาปรนนิบัติอย่างดีแก่ภิกษุที่เขาเพิ่งได้เห็นเพียงคู่เดียวเมื่อปลงผมและหนวดเสร็จแล้วอุบาสกถวายผ้าสาดกให้ภิกษุอาคันตุกะไปย้อมที่วิหารและนิมนต์ให้ทั้งสองลูกมาฉันที่เรือนพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้ด้วยภิกษุทั้งสองลูกกลับถึงวิหารที่อยู่แล้วภิกษุอาคันตุกะได้ย้อมผ้าสาดกเป็นจีวรนุ่งห่มภิกษุเถระเจ้าถิ่นคิดทบทวนแล้วเกิดความริษยาว่าอุบาสกเคารพนับถือภิกษุผู้มาใหม่ยิ่งกว่าเราทั้งเกิดความตณีว่าวิหารที่เราอยู่กำลังจะมีภิกษุมาอยู่เพิ่มและตระกูลอุปถากของเราก็กำลังจะมีใจเลื่อมใสในภิกษุอื่นท่านไม่อาจเก็บความรู้สึกริษยาและตณีไว้ในใจต่อไปได้ตกเย็นท่านจึงเข้าไปหาภิกษุอาคันตุกะแล้วด่าปนสาปแช่ง4อย่างว่าอาวุโสการที่ท่านไปเคี้ยวกินคูดอุจจาระประเสริฐกว่าการที่ท่านจะไปบริโภคอาหารในเรือนของอุบาสกการที่ท่านใช้แปรงตาลถอนผมและหนวดประเสริฐกว่าการปลงผมด้วยช่างผมที่อุบาสกจ้างมาการที่ท่านเปลือยกายแล้วเที่ยวไปประเสริฐกว่าการนุ่งห่มผ้าสาดกที่อุบาสกถวายการที่ท่านนอนบนแผ่นดินประเสริฐกว่าการนอนบนเตียงที่อุบาสกถวายทันทีที่กล่าวจบภิกษุเจ้าถิ่นก็เดินเข้าไปในเวทกุฏิใช้มือเอื้อมหยิบคูดขึ้นมากินอิ่มแล้วก็ยังดื่มน้ำมูดและท่านก็กินคูดและมูดอยู่จนตลอดอายุมรณภาพแล้วเกิดเป็นสัตว์นรกกินคูดและมูดเป็นอาหารหลักและผลของบาปนั้นยังทำให้เกิดเป็นพวกนิคนแอบกินคูดอยู่ถึง500 ชาติด้วยอกุศลกรรมคือการกล่าวร้ายพระอริยเจ้า
ภิกษุขีณาสพผู้เป็นอาคันตุกะฟังคำด่าแล้วเกิดความกรุณาว่าภิกษุพาลรูปนี้อย่าได้ชิบหายเพราะเราเป็นเหตุเลยท่านมิได้คิดถึงการรับนิมนต์ฉันในวันรุ่งขึ้นพักผ่อนตามสมควรแล้วลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านอื่นแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลยฝ่ายภิกษุเจ้าถิ่นลุกขึ้นตอนเช้าทำสรีระกิจแล้วคิดว่าภิกษุอาคันตุกะยังนอนอยู่ถ้าเราเคาะระฆังดังเขาก็จะตื่นแล้วไปบ้านอุบาสกพร้อมกันกับเราไม่ต้องการให้เขาอยู่ที่นี่จึงใช้เล็บเคาะระฆังเบาๆแล้วถือบาตรเดินไปบ้านอุบาสกเห็นภิกษุเจ้าถิ่นมารูปเดียวก็ถามถึงอีกรูปหนึ่งภิกษุเจ้าถิ่นตอบว่าโยมอย่าถามถึงภิกษุรูปนั้นเลยท่านคงเดินทางมาไกลเมื่อวานถึงวิหารแล้วก็เข้าห้องจำวัดหลับสบายอาตมาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่กวาดลานวิหารตักน้ำฉันน้ำใช้มีเสียงดังก็น่าจะรบกวนท่านแล้วขนาดอาตมาเคาะระฆังดังๆท่านก็ยังไม่ตื่นเลยอาตมาจึงตัดสินใจมาที่นี่คนเดียวอุบาสกฟังแล้วคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มาเป็นอาคันตุกะจะหลับไหลยาวนานอย่างนั้นน่ากลัวว่าท่านรูปนี้คงจะไม่พอใจที่เราดูแลภิกษุอาคันตุกะอย่างดีอุบาสกน้อมถวายภัตตร์ด้วยความเคารพให้ภิกษุเจ้าถิ่นฉันแล้วนำบาตรของท่านมาล้างสะอาดแล้วจัดโภชนะใส่จนเต็มกล่าวเรียนว่าท่านผู้เจริญผมขอฝากบิณฑบาตให้ภิกษุอาคันตุกะด้วยถ้าท่านตื่นมาท่านจะได้มีอาหารฉันภิกษุเจ้าถิ่นรับบาตรแล้วเดินกลับวิหารคิดว่าถ้าภิกษุนั้นได้ฉันอาหารปราณีตเหล่านี้ก็อาจจะติดใจลดแล้วอยู่ที่นี่ไม่ยอมไปไหนเราก็จะต้องอึดอัดต่อไปอีกจึงตัดสินใจเทอาหารทิ้งระหว่างทางกลับถึงวิหารตรวจดูจนทั่วก็ไม่พบภิกษุอาคันตุกะก็ถึงความดีใจไม่ได้คำนึงถึงพรหมจรรย์ที่บำเพ็ญมาเป็นหมื่นปีเลยเพราะความริษยาเมื่อท่านมรณภาพแล้วบังเกิดในอเวจีนรกครั้งพุทธสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราอดีตภิกษุเจ้าถิ่นพ้นจากนรกแล้วมาเกิดในครอบครัวหนึ่งในกรุงราชคฤห์เป็นครอบครัวที่มีอันจะกินมีข้าวและน้ำมากเจริญวัยขึ้นจนเดินได้เองกลับเป็นเด็กชายที่ปฏิบัติตัวแปลกๆคือไม่ชอบนอนบนที่นอนไม่ชอบบริโภคอาหารแต่จะหยิบเคี้ยวอุจจาระของตนมาเคี้ยวกินบิดามารดาคิดว่าลูกยังเป็นเด็กทำไปด้วยความไม่รู้ครั้นโตเป็นหนุ่มแล้วเขาก็ยังไม่เลิกกินอุจจาระซ้ำยังชอบเปื่อยกายนอนบนพื้นดินพวกญาติจึงเรียกเขาว่าชัมพุกะผู้ประพฤติน่ารังเกียจถึงการนี้บิดามารดาปรึกษากันว่าเราไม่ควรให้ลูกอยู่ที่บ้านเขาควรจะไปเป็นพวกอาชีวกพวกเปลือยจึงนำไปบวชในสำนักอาชีวกพวกอาชีวกทำพิธีบวชให้เขาแล้วให้เขานั่งลงในหลุมดินโผล่จากดินแค่คอจากนั้นใช้ไม้กระดานวางทับไว้บนบ่าซ้ายขวาแล้วพวกอาชีวก
ก็นั่งทับบนไม้กระดานและช่วยกันใช้แปลงตาลถอนผมบนศีรษะของเขาจากวันนั้นพวกอาชีวกได้รับเชิญไปรับอาหารยังบ้านเรือนต่างๆพวกอาชีวกก็จะชวนให้จำผู้กาชีวกติดตามไปรับอาหารเขาก็ไม่ยอมไปด้วยเมื่อรับตาผู้คนจำผู้กาก็แอบเข้าไปกินอุจจาระในเวทกุฏิพวกอาชีวกเป็นห่วงกลัวว่าเขาจะอดอาหารจึงนำอาหารกลับมาให้เขาก็ไม่รับไม่ยอมกินอาหารกล่าวกับพวกอาชีวกว่ากระผมได้อาหารแล้วอิ่มแล้วผ่านไปหลายวันอาชีวกก็สงสัยกันว่านับตั้งแต่บวชมาจำผู้กาชีวกไม่ยอมร่วมไปรับหรือร่วมบริโภคอาหารกับพวกเราเลยเรานำอาหารกลับมาให้เขาก็ไม่กินเขากินอะไรหนอพวกเราควรช่วยกันติดตามดูความประพฤติของเขาดีกว่าวันต่อมาพวกอาชีวกออกจากอารามแล้วให้อาชีวก2 คนแอบกลับเข้ามาแอบดูชำผู้กาชีวกก็พบว่าเขาเข้าไปเวทกุฏิแล้วหยิบคูดขึ้นมาเคี้ยวกินพวกอาชีวกได้รู้ความจริงแล้วประชุมกันว่าโอ้ชำผู้กาทำกรรมชั่วถ้าพวกพระสมณโคดมรู้ก็จะเที่ยวประกาศทำชั่วนี้ออกไปว่าพวกอาชีวกกินคูดชำผู้กาไม่สมควรอยู่ในกลุ่มของพวกเราแล้วช่วยกันขับไล่เขาออกไปชำผู้กาไปอาศัยอยู่ที่เชิงภูเขาใกล้ๆกับบริเวณหินดาดที่มหาชนชอบพากันมานั่งถ่ายอุจจาระพวกมนุษย์เดินเข้ามายังหินดาดเพื่อปลดทุกข์จะมองเห็นเขายืนอยู่เมื่อปลดทุกข์เสร็จแล้วก็จะเข้ามาไหว้แล้วถามว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญเหตุใดจึงต้องยืนขาเดียวเงยหน้าและอ้าปากชำพุทธกาชีวกตอบว่าเรากินลมเป็นอาหารไม่กินอย่างอื่นที่ต้องยืนขาเดียวนั้นเป็นเพราะเรามีตบะสูงกล้าถ้าเหยียบพื้นพร้อมๆกัน2 เท้าภาคพื้นดินจะเกิดความสะเทือนหวั่นไหวเราจึงต้องยืนอยู่อย่างนี้นั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้มหาชนได้ฟังคำของเขาแล้วหลงเชื่อล่ำลือกันออกไปว่าอาชีวกคนหนึ่งเป็นพระอรหันต์มีตบะแก่กล้ามากไม่เคยมีนักบวชคนใดทำได้พวกเราควรไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความมีโชคมนุษย์เป็นอันมากนำสักการะดีๆมาให้เขานำอาหารดีมาวิงวอนให้เขาบริโภคเขากล่าวปฏิเสธว่าเรากินแต่ลมเป็นอาหารไม่กินอย่างอื่นถ้าเรากินอย่างอื่นตบะของเราจะเสื่อมครั้นถูกลบเล้าวิงวอนบ่อยๆชำผู้กาให้คนไปนำใบหญ้าคามาแต่ตามอาหารและเภสัชที่พวกเขานำมาแล้วให้นำมาแต่ที่ปลายลิ้นของเขาจากนั้นเขาก็ให้พรว่าพวกท่านจงกลับไปเถิดเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับประโยชน์และความสุขของท่านทั้งหลายชำผู้กาชีวกะประพฤติเปลือยแอบกินคูดถอนผมนอนบนแผ่นดินแอบนอนยามไม่มีคนเห็นอยู่นานถึง55 ปีจนใกล้รุ่งวันหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวฬุวันวิหารเขตกรุงราชคฤห์ทรงตรวจดูสัตว์โลก
ก็พบชัมพุกาชีวกะอยู่ในข่ายพระยานทรงเห็นว่าเขามีบารมีแก่กล้าแล้วมีอุปนิสัยแห่งการบรรลุพระอรหันต์ล้อมด้วยปฏิสัมภิทาทรงดำริที่จะเสด็จไปโปรดเขาตรัสพระธรรมแล้วจะทำให้ชัมพุกะและมหาชนเกิดความสวัสดีในเวลาบ่ายพระองค์ก็ตรัสบอกแก่พระอานนท์ว่าจะเสด็จไปพบชัมพุกาชีวกะแต่เพียงลำพังพระองค์เดียวแล้วเสด็จออกจากพระเวฬุวันหมู่เทวดารู้แล้วคิดว่าพระศาสดากำลังจะเสด็จไปในสถานที่อันน่าเกลียดพวกเราควรทำให้ฝนตกชำระล้างสถานที่นั้นให้สะอาดก่อนแล้วใช้เทวานุภาพทำฝนให้ตกลงในสถานที่นั้นสะอาดสะอ้านแล้วยังมีฝนดอกไม้5 สีให้ตกลงทั่วบริเวณหินดาดนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จถึงหินดาดที่ชัมพุกะยืนอยู่ในเวลาเย็นตรัสเรียกเขาว่าชัมพุกะเขาได้ยินแล้วคิดว่าใครบังอาจมาเรียกเราว่าชัมพุกะจึงถามว่าท่านเป็นใครตรัสตอบว่าเราเองชัมพุกะถามว่ามีอะไรหรือมหาสมณะตรัสว่าเราจะขออยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งท่านจงอนุญาตด้วยเถิดตอบว่ามหาสมณะสถานที่ตรงนี้ไม่มีที่ให้อยู่ตรัสว่าชัมพุกะท่านอย่าพูดอย่างนั้นเราขออาศัยอยู่แค่คืนเดียวจงให้เราอยู่เถิดบรรพชิตก็ควรเมตตาต่อบรรพชิตด้วยกันมนุษย์ก็ย่อมเข้ากันได้กับมนุษย์สัตว์ก็ย่อมเข้ากันได้กับพวกสัตว์ถามว่าท่านเป็นบรรพชิตหรือตรัสตอบว่าใช่แล้วเราเป็นบรรพชิตชัมพุกะถามว่าถ้าท่านเป็นบรรพชิตแล้วน้ำเต้าและทัพพีสำหรับโบกควันของท่านอยู่ที่ไหนเล่าเส้นได้สำหรับบูชายันของท่านอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าสิ่งของที่ท่านถามถึงเราก็มีอยู่แต่ไม่ได้เอาติดตัวมามันเป็นภาระในการเที่ยวไปชัมพุกะได้ฟังแล้วโกรธว่าท่านจะไม่ถือสิ่งเหล่านั้นติดตัวเที่ยวไปได้หรือถ้าเป็นบรรพชิตก็ต้องมีติดตัวไว้ทุกแห่งที่ไปสิตรัสว่าช่างก่อนเถอะชัมพุกะเราขออยู่ที่นี่สักคืนตอบว่าที่นี่ไม่มีที่อยู่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไปที่เงื้อมเขาใกล้ๆตรัสถามว่าเงื้อมเขาตรงนั้นมีใครอยู่ไหมตอบว่าไม่มีใครอยู่ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่ตรงนั้นตอบว่าก็อยู่ไปสิพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปภูผ้าแล้วประทับนั่งขณะที่ชัมพุกาชีวกะยังยืนอยู่ที่เดิมเขามองแล้วรู้สึกวิตกกังวลว่าคืนนี้มีสมณะนั่งอยู่ไม่ไกลเราอาจไม่มีโอกาสแอบไปหาอุจจาระกินครั้นถึงปฐมยามเท้ามหาราชทั้งสี่จากจาตุมหาราชิกาภูมิเปล่งรัศมีสว่างไสวเสด็จมาเข้าเฝ้าอยู่สักพักหนึ่งแล้วกลับไปสร้างความประหลาดใจให้แก่ชัมพุกาชีวกะอย่างมากตอนมัชฌิมยามท้าวสักกะเทวราชก็แผ่รัศมีสว่างไสวยิ่งกว่าเท้ามหาราชทั้งสี่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสักพักหนึ่งก็กลับไปชัมพุกะเห็นแล้ว
ได้แต่คิดสงสัยว่าแสงอะไรเมื่อถึงปัจฉิมยามท้าวมหาพรหมก็มาล้อมแผ่รัศมีทำป่าทั้งป่าให้สว่างไสวเข้าเฝ้าอยู่พักหนึ่งแล้วกลับไปชัมพุกาจีวกะเก็บความตื่นเต้นและความสงสัยอยู่ตลอดคืนว่ามหาสมณะเป็นใครกันแสงสว่างต่างๆเกิดจากอะไรตอนเช้าตู่เขาก็ยอมเดินเข้ามาหายืนทักทายแล้วตัดสินใจถามว่ามหาสมณะมีใครมาหาท่านตอนหัวค่ำหรือข้าพเจ้าเห็นมีแสงสว่างจ้าเฉียวตรัสตอบว่าท้าวมหาราชทั้งสี่มาหาน่ะถามว่าทำไมจึงมาหาเล่าตรัสตอบว่าพวกเทพมาเพื่อปฏิบัติเราถามว่าท่านอยู่เหนือกว่าท้าวมหาราชทั้งสี่อีกหรือตรัสตอบว่าใช่แล้วชัมพุกะเราเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าราชาทั้งหลายถามว่าแล้วตอนเที่ยงคืนมีใครมาหาอีกเล่าเห็นมีแสงสว่างจ้ากว่าเดิมอีกตรัสตอบว่านั่นเป็นท้าวสักกะเทวราชมาปฏิบัติเราเช่นกันถามว่าท่านเหนือกว่าท้าวสักกะอีกหรือตรัสตอบว่าใช่แล้วชัมพุกะเราเหนือกว่าท้าวสักกะท้าวสักกะเป็นแค่เทวดาอุปถากตอนที่เราป่วยไข้ไม่สบายเป็นเหมือนสามเณรผู้ทำสิ่งที่ควรทำให้ภิกษุถามว่าแล้วก่อนสว่างมีใครมาอีกเล่าเห็นมีแสงเจิดจ้าไปทั่วทั้งป่าเลยตรัสตอบว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่พวกพราหมณ์และประชาชนในโลกจามก็ดีตกใจก็ดีจะเอ่ยชื่อถึงเขาคือท้าวมหาพรหมถามว่าท่านอยู่เหนือกว่าท้าวมหาพรหมอีกหรือตรัสตอบว่าใช่แล้วเราเป็นพรหมยิ่งกว่าพรหมชัมพุกะกล่าวว่ามหาสมณะท่านเป็นคนที่น่าอัศจรรย์มากตัวเราอยู่ในที่นี้มานานถึง55 ปียังไม่เคยมีพวกเทวดามาหาเลยแม้สักครั้งเดียวทั้งที่เราก็กินลมเป็นภักษายืนอย่างเดียวไม่นอนเทวดาเหล่านั้นยังไม่เคยมาปฏิบัติบำรุงเลยพระพุทธเจ้าทรงดำริว่าถึงเวลาที่ชัมพุกะจะเลิกประพฤติหลอกลวงมหาชนแล้วจึงตัดความจริงที่เขาคิดว่าไม่มีผู้ใดสามารถจะรู้ความลับของเขาได้ว่าชัมพุกะท่านลวงมหาชนผู้มืดบอดในโลกได้ยังคิดจะลวงแม้แต่เราหรือท่านเคี้ยวกินแต่คูดแอบนอนบนพื้นดินเปลือยกายถอนผมด้วยแปลงตาลมาอย่างยาวนานถึง55 ปีเที่ยวลวงชาวโลกว่ากินลมเป็นอาหารยืนด้วยเท้าข้างเดียวไม่มีการนั่งการนอนท่านยังคิดจะลวงแม้กระทั่งตัวเราหรือชัมพุกะท่านเลิกความคิดอันชั่วช้าเหล่านั้นเสียเถิดชัมพุกะทูลถามว่าพระมหาสมณะโปรดบอกเถิดว่าข้าพเจ้าทำกรรมอะไรไว้พระศาสดาตรัสเล่าอดีตกรรมที่เขาเคยเป็นภิกษุเจ้าถิ่นครั้งสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะให้เขาทราบแล้วเขาสลดใจมากเกิดฮิริโอตปะละอายใจที่ถูกล่วงรู้ความประพฤติและละอายที่เปลือยกายอยู่เบื้องหน้าพระบรมศาสดาของโลกจึงรีบนั่งลงพระพุทธเจ้าทรงโยนผ้าสาดกสำหรับอาบน้ำให้เขานุ่งแล้ว
ถวายบังคมและนั่งลงลำดับนั้นทรงแสดงธรรมที่สมควรแก่เขาครั้นจบพระธรรมเทศนาชัมพุกะบรรลุพระอรหันต์ล้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ท่านลุกจากที่นั่งกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทอกุศลกรรมที่กระทำไว้ในครั้งนั้นให้ผลหมดสิ้นแล้วเพราะได้บรรลุพระอรหันต์ท่านไม่ต้องประพฤติเปลือยกายและถอนผมด้วยแปลงตาลอีกต่อไปพระศาสดาทรงเหยียดพระหัตถ์ตรัสว่าชัมพุกะท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดทันใดนั้นเพศคฤหัสถ์ของท่านหายไปปรากฏเป็นภิกษุผู้ทรงบริขาร8เหมือนพระเถระมีพรรษาตั้ง60 เที่ยววันนั้นเองเป็นวันที่ชาวอังคะและมังคตผู้นับถือชัมพุกาชีวกะพากันมาสักการะมาบูชาชัมพุกะประจำทุกเดือนเห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับพระชีวกะก็คิดว่าพระสมณโคดมเสด็จมาหาชัมพุกะระหว่างชัมพุกะกับพระสมณโคดมใครเป็นใหญ่กว่ากันหนอพระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของชนเหล่านั้นแล้วตรัสให้ชัมพุกะขจัดความสงสัยของพวกเขาเสียพระชัมพุกะรับพระพุทธดำรัสแล้วเข้าฌานสมาบัติออกแล้วอธิษฐานอภิญญาออกขึ้นสู่อากาศสูงชั่วลำธารแล้วลงมาถวายบังคมกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เป็นศาสดาข้าพระองค์เป็นสาวกแล้วเหาะขึ้นสูงอีกกว่าเดิมอีกลงมาถวายบังคมประกาศความเป็นพระสาวกให้คนเหล่านั้นได้ยินทั่วกันรวม7 ครั้งสูงสุด7 ชั่วลำธารมหาชนเห็นและได้ยินแล้วอุทานกันว่าโอ้ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายมีพระคุณน่าอัศจรรย์ทรงมีคุณอันเลิศพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่มหาชนว่าสักการะที่พวกท่านนำมาชัมพุกะใช้หญ้าคาแตะแล้วนำมาวางที่ปลายลิ้นตลอดกาลนานมาเราเข้าใจว่าเป็นการประพฤติบาปถ้าชัมพุกะยังประพฤติบาปอย่างนี้เรื่อยไปถึง100 ปีตบะของเขาก็ยังมีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งกุศลเจตนาอันเป็นเครื่องตัดพัดของเธอผู้รังเกียจสกุลหรือพัดแล้วไม่บริโภคในบัดนี้แล้วตัดพระคาถาอีกว่าคนพาลพึงบริโภคโภชนะด้วยป่าหญ้าคาทุกๆเดือนผลของการปฏิบัติของเขามีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งท่านผู้มีธรรมอันนับได้แล้วคือการปฏิบัติของชัมพุกาชีวกะนาน100 ปีเมื่อเทียบกับท่านผู้มีธรรมอันนับไม่ได้แล้วหมายถึงพระอริยเจ้าทั้งหลายคือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์มีค่าเทียบไม่ได้แม้1 ส่วนใน16 ส่วนจบพระธรรมเทศนามหาชนเป็นอันมากบรรลุธรรมแล้ว